ได้รับฉายาจากวงการตะกร้อว่าเป็นตัวทำที่ดีที่สุดในโลกและเป็นตำนานตัวทำของวงการตะกร้อไทยสูงจงภูมิใจครับที่ตีกับแชมป์โลกเป็นเกียรติอย่างสูงก็เป็นเกียรติกับวงตระกูลครับได้บรรยายคู่ดีครับที่ฟอยที่นี่โอ้พวกเกียรติผมตะกร้อร่างในสมัยเก่าแต่ยังไม่ได้ยุ่งอีกแชมป์ซีเกมแชมป์คิกครั้ง10 สมัยโอ้สุดไม่ข้างครับจ้อยก็ราชบุรีครับขออนุญาตนะครับไม่รายงานตำแหน่งคำนำหน้าท่านนะครับมันยาวนะครับที่ท่านสร้างว่ารัฐเดชสวัสดิ์นี่เพิ่งเริ่มนะครับถอนตำแหน่งท่านออกไว้ด้านนอกเพื่อจะมีบางท่านนะครับเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.มหาวิทยาลัยตอนนี้ผอ.โอ๊ตแล้วก็ที่เราเรียกคนละครับคือจังมากโอ้โหยีโทรศัพท์ผมมีปัญหาครับหลุดถอนยศถอนตำแหน่งไว้ด้านนอกก่อนนะครับนึกว่าจะเข้าไม่ได้ใช่ไหมมาดูครับประเด็นครับมาเสิร์ฟตัดคุณแกหน้าไปตีบอลเล่ข้างครับเดินฮอดบ้านคุณละครับเพื่อนฝากแชร์เข้ากลุ่มเลยนะครับตอนนี้โทรศัพท์มีปัญหาคุยแชร์ไม่ได้ครับเพื่อนในกลุ่มบักขามรอรับอยู่นะครับโอ้เสิร์ฟบอกเขาลงมีครับทุกวันนี้ต้องบอกว่าสังคมมีแต่เรื่องหลอกลวงกันทั้งนั้นครับราชบุรีนำอยู่ที่5เราโดนเพาะบ่มเราโดนปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กครับเสิร์ฟเบอร์ท็อปครับพี่น้องนะครับชาวตะก้อทราบไหมครับว่าเพลงอะไรที่แต่งมาแล้วโกหกมาทั้งท่อนทั้งเพลงได้ครับบอลน้อยยกขึ้นไปลากเองครับเตะลูกนี้ลูกดีครับเพราะว่าไม่ใช่ครับเพลงที่แต่งมาแล้วหลอกเด็กครับโกหกทั้งเพลงไม่ใช่เพลงของว่าครับเป็นเพลงเพื่อนในกลุ่มขออนุญาตแชร์เข้ากลุ่มให้ผมด้วยนะครับคุณครูใจดีวันนี้โทรศัพท์ผมมีปัญหาแชร์ไม่ได้ครับเด็กก็ไม่สุขสนเพื่อนในกลุ่มครับเราทุกคนชอบมาเรียนไทยแต่ตอนเห็นภาพเป็นโรงเรียนหมดนะครับฝากนิดนึงครับเป็นเพลงที่แต่งมาแล้วโกหกทั้งเพลงครับทำเรียบร้อยแล้วครับผิดแล้วครับไปทางด้านหัวหน้าแต่งโอ้ยมาครับจะใจครับครับแปลงครับเยอะๆเลยมานี่ครับโอ้ใครไม่ดูเสียดายครับแบบนี้ครับแนวผมครับแนวผมนี่จะจ้อยครับแชมป์เหมือนกันครับแต่เป็นลูกชิงแชมป์วันนี้ก็เยาวชนทีมชาติครับสิบพี่เจอสิบน้องวันนี้ดูสดจากขอนแก่นครับเจอพูดถึงปีนี้กันไหมเสิร์ฟวัดอีกครับวันนี้สวดครับติดตาข่ายแต่6-5นะครับราชบุรีขึ้นนำครับตอนนี้เรียกได้ว่าแชร์นะบุญไม่จ้าขอบคุณมากครับแชมป์โลกนะครับขอบคุณครับเรียกว่ากีฬาตะก้อนี่ถ้าบรรจุในโอลิมปิกโอ้โหใจดีได้เงิน20 ล้านคุณเหรอครับ5-6ยอดโอ้ผมเข้าครับตอนนี้โอ้ใช้เขาแก้วเปิดไม่ขึ้นครับแปลงซ้ายเขียวหลังครับอันนี้จะท็อปเสิร์ฟใช้ถ่าในหลอดเดียวกันครับผมไม่เป็นคนที่เสิร์ฟดีที่สุดในทัวร์นาเมนต์นี้ครับเสิร์ฟซ้ายจากราชบุรีคนนี้แปม6 ตัวเท่านะครับวัดมาครับโอ้โหลูกนี้เป็นลูกอะไรครับออกนะครับลูกประมาณ9 เดือนครบกำหนดคลอดครับลูกออกสายตาผมไม่ค่อยดีนะแก่แล้วอาจจะมองไม่ทันเกมครับตัวมากครับพี่เป็นลูกออกลายแมนยืนขาดแล้วลูกสร้างด้วยตัดมาครับบอลมาเปิดรองเท้าจงขึ้นบอลเตะโดนบล็อกโอ้ซื้อเลยครับพรชัยเขาแก้วเตะข้างขวาบล็อกอยู่ข้างซ้ายครับอายุเตะมาใส่เฉยเลยครับหลายคนนะครับในการเล่นกีฬาตะกร้อแน่นอนครับประสบการณ์ลูกนี้ร้านผัดกะเพราครับบอลวิ่งตามบล็อกนี่เตะมันจะอ้อมหลังทันทีครับนี่คือยืนบล็อกฝั่งหลังครับนี่ครับเจ้าครับโอ้โหเสือลูกนี้ครับรู้สึกแสบผู้ดังแล้วใครจะไปรับครับบ๊อบบี้คนเก่งไม่มาครับบ๊อบบี้ไม่มาครับพิเศษครับพิเศษหน้าซ้ายต้องเป็นณัฐพงศ์อุดมจันทร์เท่านั้นนะครับสำหรับทีมเจ้าจ้อยติดภารกิจครับน้องบอลน้อยมายก2 วันนะครับนี่วันที่3จ้อยเสิร์ฟวิ่งเปิดด้วยหัวครับโอ้จะทอดยิงยกแปลวนี้ไม่ทันครับโอ้ไล่ออกไปไกลนะครับฝากคนละเล็กคนละแชร์ครับพิเศษเอาปืนอยู่ที่บันทิดพิเศษไปยังไงครับไปกับมอเตอร์ไซค์สนามภาคดีนะครับแล้วครับตอนนี้8 เท่ากันครับสูสีจนใจจะเสิร์ฟใช่ธรรมดาครับเสิร์ฟดีเหมือนกันเขาจะตรงนี้โอ้ออกครับ
วันที่ฝนตกไหลลงที่หน้าต่าง บ๊อบบี้อ่ะขอนแก่น ตอนนี้พิเศษโดนตำรวจจับแล้วพิเศษคิดที่ใครมากที่สุดครับ เสิร์ฟดีมากใช่ครับด้วยก็เสิร์ฟดีจริงๆครับไม่ธรรมดาครับเสิร์ฟแต่ละลูกนี่ดูครับโอ้ยลูกนี้มันแน่ๆครับเป็นหนึ่งรับไม่ได้ครับซ้ายสุดตรงนี้ครับ หมายเลข3กลับไปว่าเสือแบบนี้รู้สึกยังไงครับ เอาครับ ไม่จะรู้สึกเหมือนตอน14 ใช่ทีมเหมือนเดิมเลยครับราชางานช่วยถูกต้องแล้วน้องเฟิร์น พิเศษถ้าติดคุกแล้ว นั่นไหมแก่นนะครับ แฟนคลับของพิเศษไหมครับ ต่อเป็นบ๊อบบี้ขอนแก่นโอ้ยังมาบอดี้เตะครับบ๊อบบี้บอดี้เตะครับขอบคุณที่ไลฟ์สดให้ชมครับ เอาละครับจังหวะนี้ บ๊อบบี้ขอนแก่น โโห บอดี้ ครับ เตะครับ เสิร์ฟได้เสิร์ฟเอาครับ ผมไม่รู้จักใครเนาะบ๊อบบี้ขอนแก่นมันงอไงวันนี้มาดูนะครับเสียง เ นำที่10 ต่อ 9ครับ มา เบียดมา เบียดไป โอ้ว่าดีครับได้เปิดขึ้น โอ้โห พายุยังได้อยู่ งั ปาลูกนี้เอาครับพี่โอ้ยเอาครับมาสกายพายุครับ ชูขึ้นมาเหมือน นี่ครับ พี่ตูนครับอ่า ได้วัดกันเลยครับตอนนี้ เก้าครับแต่ของเราวิ่งพวดมาตัว วันที่หนึ่งก็วัน ผ่าน ที่ ผมไม่ 16 ไม่ทัน เจอกันครับ เดี๋ยววันนี้ตอบขอโทษด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มันมากครับ โอ้10 เท่าครับนี่ครับมวยถูกคู่ครับนัดชิงเฮิร์ด เท่าครับ ตัดมาครับบอลน้อยเกี่ยวยังยกได้อยู่ครับบอลน้อยยกเข้าไปพายุ เอละครับ เตะโอ้สุดยอดครับ เอาละครับ นี่ครับการใช้ปรบมือครับ มาแล้ว เขาบอกไม่ ผม น่าจะ บอกแล้วค เล รับ ยจังหวะ แม่ถามด้านชมรมตะกร้อราชบุรีมีพรชัย จังเขาเลยครับผมไม่ถามนะครับตอนนี้ มีพรเหมือนกันครับพร ว่าผมก็จดจ่อยกับการแข่งขันนะครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร มาดูกันต่อครับคู่นี้แฟนๆรอคอยนี่ นี่ก็เสิร์ฟ โอ้เยอะแยะครับ เลยทีมชาติไทยมี ส สื วั บ สดี สัก ตอนดึก ก้อย โอเคครับนักล่าฝัน พัน ไม่มีปัญหาครับ เอาจะมา ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ มากเลยง่ายไหม อยู่ใกล้ๆเสิร์ฟครับแต้มตามหลังที่10 ต่อ 11นะครับ ฮะ โอ้นำอยู่ครับโอ้โหออกครับเอาแล้วครับเดี๋ยวทอมยกขาไม่ทันครับขาพอออกครับตรงนี้ กรรมการต้องเคลียร์แล้วครับตอนนี้ต้องเคลียร์แล้วครับ ที่อายุหลัก3แต่ยังดีเหมือนเด็ก23 เรียก ใช่ครับเพื่อน ประชุมครับมาคุยกันก้าลูกไหน ที่อยู่ใน30 ครับ ชาเลนจ์ลูกนี้ผมไม่การันตีนะครับ อ อยู่ไกลเหลือเกินครับลูกนี้น่าจะออกนะครับ โอ้ลูกดีครับเอาละครับ เสียงทางกัน เปิดสินให้เป็นลูกดีครับบอลใจซ้าย ลู ไม่ ก ใช่ ดีครับ ซ้ายแน่นอนครับพี่บอลแชมป์ แม่ลูกกตัญญูลูกดี ผมมีคนเลี้ยงไก่ปีนั้นครับเก่งบ้านมะขามก็รู้จักครับ โอ้ยครับไม่เป็นไรครับผมต่อเติ้ล ครับ ไม่เห็นนะครับ ไม่มีครับไม่มี พยาบาลครับพยาบาลตอนนี้พายุสังน้อยก็ เจ็บ รอปฐมพยาบาลนะครับ นั่นแหละครับพยาบาลก็ลุกแล้วครับพยาแปลว่าใหญ่นะครับบานก็แปลว่าใหญ่ครับรวมกันยิ่งใหญ่เลยครับนี่ครับพยาบาล พยาแปลว่าใหญ่ครับ ลำตะกร้อเรา แปลว่าคำว่าบานแปลว่ารักษาครับ ไม่ใช่แปลว่าใหญ่ ลูกง่ายแล้ว 100%ครับ เห่าฆ่ากัน จากพี่ฟิวโคราชเนี่ยครับฟิวบอกน้องเขาหน่อยชัดเจน ครับเจ้าหน้าที่พยาบาล เนี่ยของแท้ครับน่ารักกับฟิว ตำรวจจากสพเมืองครับเจ้าหน้าที่รักษาความสงบที่ไห ยังเหมือนเดิมครับ วุ่นวาย สำหรับน้องกาฟิวนะครับ ทีมงานเดินหน้าตลอดครับ พ่อผมสามารถไล่ โอเคครับทองครับ ลงพักได้นะครับ ยังเหมือนเดิมครับ แม่พ่อผมทำงานอยู่สาธารณสุขครับเป็นคนฉีดยุง ไลฟ์คู่นี้เสร็จผมกลับบ้านเลย ตัวสำบ เหนื่อยแล้ว ตายหมดแล้ว 5-6 วันวันนี้น่าจะดึกคู่50คงไม่ไรครับจบดึกเนี่ย1 50 ปี ภาษาอีสาน ฉีดสเปรย์ครับพี่พายุ ขอเสนอคำว่า โอ้โห คุย ประคบเย็นและฉีดสเปรย์ครับตอนนี้ คำว่าคุยแปลว่า ขวัญสู้แล้วครับ โยกไปโยกมาเป็นคำกริยายกตัวอย่างเช่น FC ย่า พี่เดินชัยครับ โอ้ยย่าจะไปหาหมอย่าไปย่าเขียว ถอนยังครับป้าโยยังเลยยังพี่โยยังมีถอนอะไรวะฟิว แต้มเท่าไหร่ครับตอนนี้แต้มอยู่ที่12 ต่อ 10 ขา นะค โย รับ กไปโยกมาเรียกว่าขาคุย ก้อยคาโค ถ้าหัวครับไม่อยากพูดครับผม ว่าจะจ้อยนำนะครับนี่ส่วนลงก็ฟิวมวยน้อยเปล่าครับ อันนี้ฟิวมวยน้อยหรือมวยใหญ่นี่ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่กับฟิวเตะกับคู่ระดับซุปเปอร์แม็กไม่ธรรมดาครับผมว่า อย่ไปโรงพยา ค บาล งไม่น้อยแน่ครับ แต่คนชั่วอยู่โรงพยาบาล อาจจะเป็นฉายาก็อาจจะได้ครับ เาก็ถามเราว่าดีขึ้นหรือยัง ฟิวมวยน้อยแต่เตะไม่น้อยครับมวยใหญ่ครับน้องเก่งได้ธงแดงถูกต้องครับ ดีขึ้นหรือยัง
ถึงบ้านมะขามที่ เกิด 3ค มี รับ เรื่องกับหมอครับวันก่อนครับเข้าโรงพยาบาลครับ เรามาดูกันต่อนะครับ หมอ แข่ง ปลุก อยู่ ขึ้นมาเพื่อให้ผมกินยานอนหลับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ ผู้ขี่ น้ำ ให้ โคจรของจังหวัดขอนแก่นนะครับ นั่งรับอยู่ดีๆเลยครับ ถ่ายผู้ชิงผู้เท่า ปลุกขึ้นมา โอ้ผม หมอ เหนื่อยแห้ง ป เล ลุ ย ก ค ขึ้น รับมาทำไมครับมากินยานอนหลับ ผม ครับ เหนื่อยครับ โอ้ย ไกลเสื้อโอ้โหเสือซ้ายนี้ยอดปุ้ยโดนขึ้นไป วัดชัย เตะโอ้โหพัดมาหน้าขวาครับลูกนี้โอ้เตะเทคสวยครับ พูดถึงหมอยังเจ็บใจไม่หายครับ พอไปหาหมอหมอบอกว่าตรวจเสร็จแล้วนะครับให้เดินไปรับยาที่ช่องเจ็ดนะครับปรากฏว่าผมเดิน3 วันยังไม่ถึงกรุงเทพเลยครับโอ้ยไอ้ขี้รถไม่เห็นนั่งเครื่องไม่ได้บอกเดินไปรับยาที่ช่องเจ็ดนะครับ อีกนะครับ กลับมาหาหมออีก7 วันครับหมอถามว่าเอ้าคุณ ที่ เป็น 3 ไง ครั บ้าง บ12ครับจ้อยนำอยู่ครับ าที่ ช่วยได้ ช่อง 11 ว่าครับ ตัดยอดทันหรือเปล่าครับโอ้ไม่ทันอ้าวทันเลยครับโอ้เตะลูกนี้อ้าวโดนบล็อกครับน้องบอลน้อยเตะ ไม่ผ่านบล็อกครับ หยุดเล่นเฉยๆครับแต้ม12 เท่าเลยครับนี่ครับเกมการแข่งขันตะกร้อยังไม่ตกพื้นนะครับอย่าชะล่าใจครับแทนที่จะเป็น13-11ตอนนี้ต้อง12 พอ เท่า ท ครับ นะครับตำแหน่งนะครับพอทพ่อขาย กร ตั้ง รม แต่ การ ทอ ตั ด ดสินก็ท่านอาจารย์กรกฎครับ มาดูครับจังหวะนี้ การผู้ทรงมนุษย์ของจังหวัดขอนแก่นเลยนะครับ มาแล้วรัดเดชไปครับ โอ้โห โอ้ นักพุทธเนี่ยผมครับน้องจ้อยตรงนี้เปิดไม่ขึ้นครับ นี่นะครับทางด้านผู้เล่นข โอ้ อง น่าเสียดายครับ ก้อยขาโพง สมาธิต้องมาตอนนี้ เอ้าเป็นยังจังหวะนี้เจ้าคือประสงค์ เขาก็เสิร์ฟดีเหลือเกินครับ ก้อยขาโพงก็เลยตอบว่า ไม่เสิร์ฟดีที่สุดในทัวร์นาเมนต์นะครับ FC พี่ปุ้ยขอบคุณครับ ประสงค์ไว้เฮ็ดแล้วดอก โอ้โหก็เซตแรกครับเซตแรกครับ ตัวนี้13-2 พอดีก็โอ้ยวาน้อยเอาไม่ขึ้นครับเห็นไหมครับโยกซ้ายโยกขวานี่โอ้ แต่นายมาครับสมควรได้รับ ผมว่าที การ นี้ เลื่อน ที ขั้น ม นะค ชา รับ ติ ของ นี่ ตำแหน่งครับขั้นแรก มี เดือน แน่ๆ ค ค รั รั บบ ขั้นที่ 2ได้ อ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 ก ก ครับเสียงผ ปี ล นี้ มา การ ก บอลเอาโบนัสไป แน่ เลยครับ12 เดือนครับ ๆใช่แล้วครับ นะครับเป็นปฏิทินลีโอ มีคนเดียวเท่านั้นครับ งานใหม่ตะพอนกันครับ เกิดมาชีวิต แกจองครับ เด็กครับ ภูเขา มีความ ภูเขา สุขครับขนาดเขาจัดการวันเด็กอยู่ค่ายทหารแท้ๆเป็นลูกทหารยังไม่ได้ไปเล่นครับเพราะว่าเกิดมาหน้าแก่เลย ดูเนี่ยท่าแล้วตลก พ่อพาขี่รถตักตูมากครับตอนเด็ก อืม ๆขอบคุณน้องที่นั่งให้พี่เล่น ต้องแก้เกมนะครับ วันก่อนก็อาจารย์บอลเป็นคนดีนะครับเจอสุภาพสตรีท่านหนึ่งที่งานใหม่นะครับ ไม่เทียบครับไม่เทียบครับ จังหวะ ดูว่าวันนี้ โดนผู้ชายกำลังจะโดนข่มขืนครับ ลูกเสิร์ฟ อาจารย์บอลก็เข้าไปช่วยครับด้วยการห้ามใจตัวเอง อันจาคีรีถูกต้องครับ ผู้หญิงคนนั้น จะ ร เป็น อด เคย ค อ รับ ยู่ที่อุบลครับ ไป ไม่โดนข่มขืนครับ เมืองพลนะครับ สุดยอดของลูกผู้ชาย ไทยแบ็กด้านนู้นครับ เชื่อฟังคำสั่งพ่อแม่ครับอาจารย์บอลครับถ้าใครยังไม่มีแฟนเอาไปเป็นลูกเขยได้ครับเป็นผู้ชาย ผมไม่แน่ใจครับถ้าอย่างนี้ผมคิดว่าเตะแน่นอนครับ เดินจะหารฆ่าอาหารกับผู้สาวเสมอ ต้องใช่แน่นอนครับลัก เพ ษ ราะ ณะ ว่า นี้ แม่ ค ส รั อบ นไว้ว่าเป็นผู้ชายต้องกล้า ซ้อมรอหลีแน่นอนครับฤดูกาลหน้า ต้องออกซอยต้องออกซอยกันครับ เสิร์ฟลูกนี้ ได้ ได้อยู่ จังห คว ะ รับ นี้จบขึ้นหมอ ปล่อยเลยครับ โอ้ โอ้เตะสวยครับพายุสามน้อย ดีนะครับ หรือเปล่าครับเจ็บหรือเปล่าครับ จังหวะนี้ต้องบอกว่าผู้เล่นหมายเลขห้าศิริศักดิ์ครับอุ่นลุยครับ ภาษา จังห ลาว ะเปิดนี่เป็นจังหวะ ไม่รู้จริงนะครับ เลยนะครับจังหวะ ไม่ ถ มี วาย แปร ผ่าน อัตโนมัติครับไลฟ์สด ให้กับตัวทำของ อ่านไม่ได้นะครับ ก็ฟาดลงไปได้เสืออีกครั้งหนึงครับเราก็อยู่ที่นัทวุฒิ ครับชัดขึ้นอีกนิดนึงครับ 34 13-14ครับตามหลังครับจ้อยๆเสิร์ฟ โอ้ ครับ โห โอ้โหครับ โดนตาไทยรับสวดครับ เอาละครับแจ่มแล้วตอนนี้เอ้าเดี๋ยวแป๊บนึง โอวิว ซูมอีกแจ่ม โอ เล วิ ยว มายังไงมา 13-15ครับ 35ครับ จ้อยเสิร์ฟ อ้าวลูก ลูก นี้ นี้ดีครับ คุณตัดสินชี้ลงครับ รายขันว่าดีนะครับ อ่าดี โอ้ พอใจชี้จุดถึงเหตุครับ ปุ้ยพรชัยเดินไปชี้จุดเลยนะครับ บอกแล้วครับผู้ตัดสินกับนักกีฬาครับความคิดเห็นเหมือนถนนสองเลนครับสวนทางกันอย่างสิ้นเชิง แล้วครับชัดแล้วครับตอนนี้ ไม่มีการบรรจบกันได้ครับ เอาจุดนี้เราได้จำเลยนะ เพราะว่าทิศคอยว่าถือก็ว่าถือคอยว่าทิศครับ มาแล้วครับ ว่าไปครับ โอ้ย15 เท่าแล้วครับ ลูกเสื จ้อยเอาแล้วครับ โอ้โห ท็อปแน่นอนครับท็อปแน่นอนใช่ครับ ต้องใช้ พีเตอร์ดำครับ ขอบคุณครับ วันนี้8เก่งไม่มีเตะแล้วครับเพราะว่าเก่งเจ็บนะครับ FC พูดขอบคุณครับ เก่งเจ็บนะครับจ้อยเสือปี ห้า นี้ เท่า ก็ ครับ
รัฐเดชมาครับแม่ครับเอาคืนครับตอนนี้ เจ้าหน้าที่ดูแล เขาน่าจะถามว่าไอ้ ช่วย คุ ขอย งเรา ก็ ครับ ไอ้ตีออกนะครับ คุณยู ถูกต้องครับ เจ้าลิวกับไฮเด คุย เกน ตี ครับ หน้าขวาของราชบุรีนะครับเดินโดยน้องท็อปนะครับ 16 ใช่ 15 ครับ16 15อ๋อครับบอลน้อยรับได้ยกขึ้นสวยครับพายุแต่ยอดตามลำตัวนี่ครับลูกเก่งพายุสั่งมาครับ สวยงามเลยทีเดียวครับจังหวะนี้ลูกหยอดของผู้เล่นอ้อยคาโคงครับสามารถส่งเข้าประกวดนางสาวไทยได้เลยครับสวยงามเลยทีเดียวอายุครับ แต้ม16เท่าครับราชบุรีได้เสิร์ฟโดยยอดท็อปนะครับ 16เท่ากันนะ สูสีครับเสิร์ฟตัดมาโอ้นี่ลูกเก่งครับลูกเก่งที่สุดในลูกนี้ครับตัดลงหน้าครับ เสาในเสา ตอนเตะกับน้องเก่งน้องฟุกนะครับโอ้โหลูกนี้มีเป็นหอบครับน้ำหนักนี่ผมดูแล้วเป๊ะมาก ถ้าเปลี่ยนเสมือนรถก็เหมือนรถพวกรถขายปลาหมึกนะครับเจอกัน ฝากคนละไลค์คนละแชร์นะครับกำลังจะบินแมตช์นี้อยู่น่าเก็บไว้ดูนะครับนานๆจะได้เห็นเจอกันอย่างนี้นะครับ16 17นะครับตามหลังครับจ้อยๆเสิร์ฟวัดนะครับ ลูกนี้ โอ้ลูกออกครับสวยนะครับถ้าแก้ไปนิดนึงนี่ลงเลยครับพี่ปุ้ยปล่อยแล้วนะครับเมื่อกี้ขอบคุณครับพี่เสือครับ แล้วก้อยขาโค้งครับเสิร์ฟครับ ปล่อยคาโค้งครับ นัทวุฒิแนวพรหมไปแล้วจังหวะนี้ปาดครับจังหวะนี้ โอ้ยกขาไม่โดนครับพี่หนุ่มครับ จังหวะสุดท้ายทางด้านของยุทธสมัครดึงขากลับทัน ก็เลยมาเสือกหลายไงเน้นเลยเบอร์3คือดีดดองแผ่ โอ้ยบางคอมเมนต์ผมไม่ได้อ่านต้องขอโทษด้วยนะครับเป็นหนุ่มเดียวกันเตะตรงนี้โดนบอลพายุออกครับเสื้อเขียวดูนิ่งมากใช่ครับชุดเขียวครับ 20ครับแล้วครับชมรมตะกร้อราชบุรี แชร์ได้ด้วยขอบคุณมากคุณเกียรติครับขอบคุณครับร่วมแชร์กันวันนั้นไลฟ์สุดของผมอยู่ที่ 1,400 นะครับแห่งชาติวันนี้ต้องลุ้น1,000 คนครับ26ได้ไหมครับสวัสดีครับบอลน้อยลากโอ้ไม่ลากครับยกขึ้นโอ้โหเตะด้านหลังให้ปุ้ยลงไปครับยังอยู่ครับแต้มยังอยู่ที่17-20ครับยังได้อีกครับยังได้อีก โอ้ป๋าคนเบิ่งหลายคน หลายอยู่มือดันยอดเกือบ1,500อยู่ที่800ไหมรุ่นพันในมือนี่พอดีโทรศัพท์นี่มันแช่มาเลย ยังได้อยู่ครับจังหวะนี้ขึ้นโอ้เตะออกครับอีกน้อยเกมครับ เราเซตแรกก็ราชบุรี ยาวๆมาคูนันเลย เก็บไปได้ครับเอาชนะ ยาวเลยเด้อ โกง21มาลุ้นกันต่อในเซตที่2ครับ เดี๋ยวเรามาดูต่อในเซตที่2ครับฮะงามมั้ย พอดี พัก2 นาทีครับ 2 นาทีสุดยอดครับเด็กดีพละเนี่ย เสียงมากเลยช่วยผม ผมบอกไว้เลยครับโฟกัสครับอนาคตของใครครับถ้าไม่เป็นกระพือก่อน แล้วครับพูดคุยกันได้นะครับเนี่ยครับเสิร์ฟดีครับดีครับ เพจที่2ครับเพจทางเลือกครับคนดีเยอะแยะครับแล้วแต่จะเป็นอะไรครับพ่อแม่ถ้าลูกเป็นคนดีของสังคมครับสนับส ข นุ อน บ แน่ คุณ นอน ค ค รั รั บบ เสียการพลามเกียรตินะครับขอบคุณมากครับ สสรกพได้หมดครับ ซุ่มเอาไว้ เดี๋ยวพอดีมันออกมาไหมไง ซุ่มไหม นะครับผู้ตัดสินครับให้นักกีฬาลงเช็คนี่ครับโอ้ยโค้ชผมได้ครับผมครับ ได้ไหม ปีนี้เป็นครับในมหาทอมมี่รถกับโกนะครับโกเดียวทั้งคืนครับนี่ครับไม่สั่ง เริ่มนะครับจุดใจที่เสิร์ฟก่อนนะครับ โอ้ เสิร์ฟตัดสวยครับ ไปแล้วครับ ได้ปะ ได้อีกอยู่ ทางด้านของพายุนี่ครับค่อยครับมีพายุครับ เดี๋ยวแป๊บนึง พายุมีเฮอริเคนมีลมบ้าหู แต้ม1-0ครับ ปัดโค้งจะยอดนี่ครับ ได้อีกหน่อย โอ้โหยอดปั่นไซด์ด้วยฝ่าเท้าครับ
น้ำหนักนี่ช่างมาเมื่อเช้าเลยครับ โอเคแล้วครับถ้าไม่ถึงร้อย นัทวุฒิ ไม่ชมเก่งได้ที่3นะครับไม่ได้อ่านคอมเมนต์ใครตอนนี้ก็ขอตัวด้วยนะครับพอดี หัวใจเปิดเอง โอ้โห เอง ดูดิ ครับโอ้โห เรียบร้อยครับเปิดเองตีเองครับลูกนี้ สำเร็จรูป สมบูรณ์แบบครับ โอเค ผู้รับเหมาครับ โอ้โห ใจแกดีบุญเทเลครับไม่ได้กว้างนะครับคิมเล่นคนเดียวเลยครับจังหวะนี้เข้าสู่เข้าล็อก1-2 แต้ม1-2ครับ นี่ครับ เปิดมาแล้วพายุเปิดเข่าบอลน้อยยกขึ้นไปลูกหล่นครับพี่ปุ้ยเอาจะเล่นเองครับตอนนี้ ขอจัดเอง ไอ้โดนเข่าจะจ้อยครับ เปิดได้เจ้าบอล โอ้ไปไหน พายุ บอลน้อยแต่ โอ้โห โดนแขนครับพายุทวงว่าโดนแขนกรรมการก็เห็นว่าโดนแขนครับ ผู้ตัดสินขาดครับเป็นจังหวะสับน่ากลัวครับเสีย เอาละครับ แล้วก็ถึงแขน เอ้า ชัดเจนครับเสียนี่ครับ1-3 1-3นะครับ อัดมา นี่ครับโอ้โหวันนั้นยังทันครับพายุเตะลูกนี้โดนเกี่ยวครับเจ้าท็อปยกตัวหนุ่มยกไปได้นิดทำให้แตะหยอดโอ้โหหยอดลีลาครับลูกนี้โอ้ไม่รู้ว่าจะว่าไงครับ จังหวะขึ้นกลางอากาศแล้วข้ามตัวนะค ลู รั ก บ นี้ไหม บล็อกมาแล้ว ขึ้นฟาดลูก หยอดลงไป ชู ครับ ไอ้ จังหวะหยอดแบบ นั สิ ด บ หน่อย ห้าครับบอล โอ้โหตอนนี้ โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อจริงๆครับ อืม เรามาดูกันต่อครับตอนนี้โอ้2-3ครับแต่ท็อปเสริมนี้นี่ลูกที่เด็ดครับหน้าวงกลมลูกนี้ ยกขึ้นมาพายุ โอ้พายุเตะเอาละครับได้ไหมแต้มครับ เอาละครับฉลับครับ นำเป็น4-2นะครับ ชมทางด้านของศรีสักดิ์อุ่นลุยครับแกปาเก็บได้นี่ครับหน้าตา ไอ้นัดติดภารกิจหน้า คิดถึงดาราสมัยก่อน นี่นัดติดภารกิจนะครับน้องอาครับ ไม่ใช่มิตรชัยบัญชานะครับมิตรฉาชีพ รับราชการด่วนที่โคราชนะครับ โอ้ ไข่นุ้ยก็ไม่ได้มาครับแมตช์ชิงครับแมตช์ชิงนะครับ รอเหลาเอาการเลยครับนี่ ติดภารกิจครับเมื่อวานพี่ปุ้ยก็ไม่ได้มาครับ เอาละครับได้เสิร์ฟครับ เมื่อวันก่อนครับติดภารกิจมีเพื่อนปีกก็ได้เพิ่งมาครับสำหรับปุ้ยพรชัย ทีส่ง 4-2ครับ ไปแล้ว เกือบมาลูกนี้ โอ้ ดีครับ อ่า เอาละครับ ลูก ไปผ่านว่าดีครับ สิบเนี่ยเช็คไลน์อยู่ครับลูกนี่ลูก นำเป็น5-2ครับเจ้าจ้อยนำ3 แต้มแล้วตอนนี้ 5-2ครับโอ้โหก้อยขาโค้งครับเกมนี้วางแผนมาดี 5-2ครับจ้อยเสิร์ฟอีก โอ้ ลู ย กนี้ออกครับ จังหวะนี้ต้องเรียกตำรวจมาแล้วครับโอ้โห2 ครั้งซ้อนครับเพราะว่าทางด้านของนัทวุฒิเสิร์ฟจี้ครับโอ้โหอันตรายต่อสังคมนะครับมีเสิร์ฟแบบนี้ครับนี่เสิร์ฟจี้ตำรวจครับตำรวจที่ไหนครับ ฝากคนละไลค์คนละแชร์นะค รั รับ กษาค ต วา อ ม น ส นี้ งบจริงๆมันพี่ครับ FC ราชบุรี FC ครับ อันนี้ ส ตาม ครับ ตามหลังนี่ลูกทีเด็ดเขาจะแต้ม ว่าไงนัด อืม โอ้นำ6-3เลยครับ ด้วยรับด้วยนะครับตอนนี้ เขาไม่ได้พูดยังไงเลย โอ้โห นี่สี่นายนี่จะหาได้หรอ ดูนะครับ แต่ว่ ลีลาจัดจ้านของวายุสังน้อยครับ มาดูเจ้าท็อปผมให้เป็นเสิร์ฟดีที่สุดในทัวร์นาเมนต์นะครับ เสิร์ฟซ้ายจากราชบุรีเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆครับ ครับต่อผมครับ เสิร์ฟแล้วครับ ตั้งแล้วครับ ก็ลูกนี้ลงครับ เอาแล้วครับ สินครับ เอาครับผู้ตัดสินชี้ลงทั้ง2 ข้างนะครับผู้ตัดสินชี้ลงทั้ง2 ข้างครับไทยนุ้ยน่าจะติดภารกิจนะครับ ส่งรายชื่อสำรองครับ เอาละครับว่าต่อครับต่อว่ากันต่อไม่เป็นไรการบอลตะก้อ แต้มตัวนี้4-6ครับ ราชบุรีได้แต้มนะครับ ก้อยนาโกงว่าจ้าที่วันนี้ ผู้ตัดสินสำรองที่2นะครับก็ชี้ลงครับผู้ตัดสินตามเส้นก็ชี้ลงครับผ่านคนผ่านนะครับ อัดปากเอ้าอู้เสียจังหวะ แค่ นี้ครับจังหวะนี้ เมื่อเมืองครับผู้นั้น นัทวุฒิครับแนวโปร เข้าสุดยอดดี ว่ามันไม่ใช่แบบตาข่ายมันจะรับยากนะครับ เอ็มมาเที่ยวงั้นไหม จะเสียจังหวะเสียการทรงตัวนะครับทิ้งน้ำหนักไปแล้ว เอ็มไม่มาเที่ยวงานใหม่นะครับเซียนเกลือดูอยู่นะสุดยอดครับน้องฟุกได้ที่3นะครับรุ่นนี้ครับ
นี่ชิงที่หนึ่งที่สองครับ ต่อห้า น้องฟุกแพ้เสื้อเขียวมานะครับ ถูกครับไล่มาแล้วราชบุรี ได้ชิงที่สามเลยได้ที่สามครับ เดช สวัสดีครับราชบุรี เกี่ยว ได้อยู่บอลน้อยเตะลูกนี้โอ้ยเล่งไปหรือเปล่าครับบอลน้อยลูกนี้ ใครครับลูกนี้ อื้อหือ ถ้าลูกนี้ก็สวยนะครับ เสียดายครับ โอ้โหเล่นเร็วเลยครับ ฝากคนละไลค์คนละแชร์นะครับตอนนี้ 2 เมตรป่ะหมอนี่ อีกแล้วก๋วยเตี๋ยวอีกแล้ว เหลาครับ ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้น 2 เนี่ย เมตร ฮะ สามคนครับ สามบ้างนี่เบอร์หนึ่ง2 เมตรป่ะ สองเม็ดกว่าครับ ไม่ต้องห่วงครับดีกีครับพกมาเต็มกระเป๋า อ๋อทีมงานครับผม ซูมมาครับ ส่วน โอ สาม เค คน ครับ นี้ผมก้อยอาคงครับ ไปมาปีใหม่กันครับกลับบ้านสู่ขอนแก่นนะครับน้องเอ็มแต่งานตะกร้อประจำ อัดถู เจ้าจ้อยเสือแอร์นะครับ ดีเหมือนกันครับ ฟ้ามาเทือนไหนนะบอลน้อยครับบอลน้อยครับ โอ้โหเสริมอัดแบบแรงๆเลยครับ บอลน้อยครับบอลน้อย เปิด้วยหา ได้ในนัดครับ ได้เอาแล้ว โอ้นัทวุฒิแนวพรมครับ7-6ครับ ตัวสุดท้ายครับปิดท้ายรายการครับพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงนักเตะอาวุโสนักเตะคุณค่านักเตะ ไม่เข้าวงครับ ผู้ซึ่ที่อยู่กับเรามาจนแก่จนเฒ่าดาบนอก รอเช็ควงเสือพ่อเจ้าจ้อย ติดลม วัดมาอีกแล้วโอ้โหเจะหนุ่มง่ายครับ จังหวะว่าเท้าสวย ยกขึ้นสูงครับ พ พรชัย ขึ้นจังหวะนี้ โอ้โหเตะรอดบล็อกอ๋อเตะสูงครับ โอ้ยรอดพ โอ้ อค สา รั ม บ ทีมชาติเนี่ยครับ เสิร์ฟดีแล้วนะครับจังหวะเสิร์ฟโอ้โหจั เอา งหวะ ว่าดิ วาดเท้าเนี่ยเดียวโอ้โหเรียก โอ้ ได้ ผ ว่าม ไม่รู้อะไร พ่อรอดเป็นแค่ครับลูกที่พายุทะลุฟ้าหมุนติ้วๆเดี๋ยวไปเสียบลง สนที่จอมพลัก ดูครับมีพละ แกแข็งแรงนะครับ อ่า สวัสดีครับต้าขอบคุณมากครับ หานก้าปีกระทาตัดสัง น้องต้าคงจะติดภารกิจนะครับ ทุกปีก็เห็นว่าปีนี้น่าจะเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวนะครับก็เพิ่งแต่งงานสร้างเนื้อสร้างตัวครับอันนี้การงานก็โอเคนะครับน้องต้า ครับสโมสรแล้วก็ เป็นผู้นำที่ดีครับ ตอนนี้ยังเป็น น่าจะต้องอีกคนนึง แค่ ลูกศิษย์ลูกหาบ้านมะขามของอาจารย์ แต้มอยู่ที่8-7 เมธีศิลพัฒน์นี่นะครับน้องต้านะครับ มาดู รั ครับว่า ราช จะ การ เป็น ท เก้า หาร หรือ ที่ เป ล ล่า บบุรีดีกว่านะครับมาดูพี่ท็อปเสิร์ฟนะครับสำหรับสโมสรราชบุรีเสิร์ฟซ้ายครับตามอยู่ที่นำอยู่ที่8-7ครับ รัดดช เสิร์ฟมา ไปแล้ว โอ้โหเข้าของซ้ายใช่ครับได้มาอีกแต้มครับ เก้าแล้วครับตอนนี้ ไม่มีผื่นไหมว่าเสิร์ฟเลย เซตแรกราชบุรีชนะนะครับ ก้อยคาโคงครับต้องเรียกเวลานอกนะครับ คิดหน่อยตาคิดหน่อยกระทั่วหาเราตัวนี่นะครับลูกเสิร์ฟทีมงานราชบุรีนะครับคะแนนตอนนี้นำเท่าไหร่ครับ มีทำหน้าที่ได้ดีจริงครับอาจารย์บอล คะแนนตอนนี้ราชบุรีอยู่ที่9นะครับ ตัวแต่งกายและ จ้อยอยู่ที่7ครับ โทรศัพท์ เบอร์ นาฬิ 3 กาเรียกได้ว่า ครับ เป็น ผู้ เจ้าห เสีย น้า เปรียบ ที่ระดับไฮโซเลยนะครับอาจารย์บอลข จ้ อ อย งผม ขอบ นะ คุณ ค ค รั รั บบ คิดฮอดไทยประมาณ ไฮนี่แปลว่าสูงนะครับโซ ไม่ แปล ฟ้า ว่า จะทำเพื่อป่าหลังคาอยู่เด้อแต่รอเวลาการต่อคอนเฟิร์มนะครับ น่าจะไม่เกินสงกรารนะครับ ผมประชาสัมพันธ์แน่นอนครับเรื่องฟ้าป่าหลังคาโครงหลังคาบ้านมะขามนะครับ มีบ้าน ไม่ นะครับ ได้เยอะก็ขอให้ได้น้อยแล้วกันครับ ด้า คนละ ซ้ย 5 บาท 10 บาท นะครับ ช่วยๆกันไปนะครับที่เหลือก็จะหางบประมาณ ด้นหน้ปิดถนนใหญ่ ให้ ค กั รั บบ ตะกร้อสัก2ทัวร์นาเมนต์ครับ เพื่อหางบประมาณมาช่วยเด็กๆ เพราะว่าเดือดร้อนเวลาฝนตกนะครับสำหรับบ้านมะขามไม่มีที่ซ้อม เหลือโครงงานสุดท้ายคือว่ายน้ำครับ FC เคยอยู่ครับ ไม่รู้จะได้เมียเขาหรือเปล่า นี่ครับพี่ปุ้ยดูให้ชัดครับ บอกแล้วว่าจะเป็นผู้ชายกล้าหาญดี เสี ก ย ว่า มะขาม ชีวิตน่าสงสารครับ มีแฟนพ่อกับแม่ก็กีดกันไม่ให้รักกันครับ เพราะว่ามีแฟนเป็นผู้หญิงกลางคืนครับกลางวันเป็นผู้ชาย นำอยู่ที่9-7นะครับ เอาพอเจ็ดครับเสิร์ฟ โอ้ยนี่ครับเสิร์ฟดีครับ เสิร์ฟแรงมากครับ บอกแล้วว่าเสิร์ฟ ผมรับเดชเสิร์ฟหนักมากครับ ไม่เสิร์ฟดีในทัวร์นาเมนต์ครับ เข้าไปเด็กคนอื่นที่เรา ไม่ติดทีมชาติไม่รู้จะว่ายังไงครับ โอ้ยเสิร์ฟหนักเสิร์ฟหนัก ขาขวานี่ไม่มีขยับเลยนะครับ ดูจากหลัก แม่ ฐาน ต้อง การ ปล่อย เสิร์ฟ หั คว รับ ลำหัวถือว่าขาด เนี่ยปากหลักขยมเสิร์ฟครับบอลน้อยเปิด ตามมาได้ ใจวิ่งเยอะมากพายุ แข่งกับพายุ เปิดตรงนี้ลงเส้นหลังครับ อ่า ลงเส้นหลังครับ อะไรครับ โอ้นิดนึงครับ ในลาย ตรงนี้ จังหวะเราหันมาเราอาจจะหันมาไม่ทันเอาละครับพี่ครับผู้ตัดสินก็ต้องเรียกเข้าไปเตือนแบบเบิ้ลๆว่าอย่าทำอย่างนี้ อาจารย์กรกฎกรกฎก็เรียนมันเข้าไปเตือนนิดนึงครับพอดีอาจจะอุทธรณ์ลงมาเสียงดังเกินไปนะครับ เบิ้ลๆครับสบายๆ มันเป็นจิตวิญญาณของผู้ต่อสู้นะครับ มาเล่นดีเรา ถึงลูกยังไงแล้วก็ต้องขานออกไว้ก่อนครับ ตอนนี้ นะครับโอ้โหเอาแล้วขาขวาลูกนี้ แตกแล้วครับ ถูกจังหวะนี้นะครับกด โดนดังครับ ฝันิดเดียว
พร้อมรถถังครับ ผู้สาวไข่ท้ายทอดสดนางที่สองคนขมอดไปเนี่ยนี่ท้ายทอดสดพร้อม เป็นเรื่องธรรมดาของนักกีฬาฝ่ายตรงข้ามนะครับผู้ต่อสู้เตะลงไหนก็ต้องก่อไว้ก่อนนะครับนี่คือจิตวิญญาณครับจ้อยเสิร์ฟดีครับก้าวพี่ปุ้ยเปิดหัวครับตอนนี้พี่ปุ้ยยกแปรขวามาก็ดุมเตะลูกนี้รอดบล็อกพายุโอ้นี่เตะ2 หน้าเลยครับ ยกสวัสดิ์ขอได้ด้วยน้องนี่นั่นแน่เพื่อนโอ้โหทำได้ ดูครับ ลูกนี้ครับ ฝากคนละไลค์คนละแชร์นะครับสำหรับค่ำคืนวันนี้สวัสดีครับพี่โยปายูนะครับ FC คนหนึงครับจะใกล้เสร็จมาเปิดขึ้นแปลงขวาข้างล่างยกเข้าหัวแล้วเลยโอ้ลูกโอ้ยบังเอิญเสียดายครับ อุ้ยฮะ โอ้แต้มนี้คุยเตะไม่ทันนะครับมาเสียงคนผ่านแค่ ดีครับ พูดแล้วเราบอกดีพอแล้วเนี่ยนี่มีป้อมว่าเสิร์ฟดีทั้ง2ใช่ครับเนี่ยเสิร์ฟสูสีกันครับ มาทายลูกมาทายดื้อ ถ้าผมชอบวงทรายครับเข้าผมขาทรายครับดูคือวงดูครับนี่ครับ เอาละครับตอนนี้ระวังเขาสักที ซ้ายเป็นวงฝืนธรรมชาติแต่เสิร์ฟแล้วรับยากนะขาซ้ายครับไม่เหมือนคนขาขวานะครับ ใส่ใส่ เสิร์ฟไม่ยังเลยกับมี3นิ่งๆเนี่ย สักทีพี่พลเกียรติพี่พล หึ ตอนเด็กๆครูถามว่าถ้าอยู่ลอยมาเป็นไงลอยตอบค่ะ ศรีสะเกษครับถูกต้องครับใช่ครับพายุครับโอ้เปิดล้มครับ ทาย แต่ลูกนี้ครับโดนบล็อกพายุครับ บล็อกครับบล็อกดีนี่ครับขอโทษครับขอไปยังเขา พายุได้มาอีก1 แต้มนะครับพายุจะต้อยสีเกียรตินี่นะครับ จมอะไรอ่ะ ว่า เนี่ยเดี๋ยว หายาตัวทำที่ดีที่สุดในโลกเลยครับ บาดลูกเสิร์ฟใช่แล้วครับนันแคนโดนครับ12-11ครับเซตที่แล้วไม่ขึ้นเลยครับโอ้โหลูกง่ายๆครับลูกนี้ เอาไม่ผื่น โอ้โหไม่น่าแตกนะครับลูกนี้ นักเตะ เร่งไปหรือเปล่าครับเจ้าจ้อยเร่งดีกว่า สู้ได้ขนาดนี้ผมก็ว่าสุดยอดแล้วนะครับโดยเฉพาะหมายเลข3นี่ แต่เสิร์ฟนี่เสิร์ฟดีนะ ฉายเวลมาตั้งแต่เด็กๆนะครับตอนนี้แกก็ยังฉายแสงอยู่นะครับเพ เสิร์ ราะ ฟ ว่าแก ดี เป็ เป็น นรับ มะเร็ง ค่อย รับ ดี พั คน รับ คีโมอยู่ โตโต้ดูค เป็นนัก รับ ตะกร้อที่ฉายแสงครับ 11-13นะครับ วันนี้เปิดมา มาครับ มาแล้ว จะ ยก เข้า ขึ้น เปิด มา เพื่อนหนึ่งก็สวยเอาครับโอ้ยเตะโดนบอลครับแต่ออกครับลูกนี้ ได้อุตส่าห์บล็อกได้แล้วแต่วันนี้แรงเกินไปครับ ดูครับ ด้วยน้ำหนักและทิศทางครับความ ฝาก แร คนละ ง ไลค์คนละแชร์นะครับไม่แชร์ก็ไลค์ครับไหลรัวๆรัว 41ครับแล้วครับทางด้านก้อยคาคงต้องล็อกแล้วครับต้อง ๆ แต้ เชีย ม ร์ ใหญ่ ทีมไหน ห่าง ก็ไลค์ทีมนั้นนะครับ ยังมาหอนฝากไปแช่ไว้นะ ช่างมันเถอะ ไปแล้วโอ้ยแล้วก็พอใจได้มา เตะโดนบล็อก บล็อกดี สันแม่พายุเอาแล้วโดนเขาจะพึ่งจะลุมเตะโอ้ยช็อตนี้ครับอะไรจะขนาดนั้นครับโอ้ยอย่าเบิ่งเซต3 โอ้โห โอ้ย มาทางไหนไปได้กันตามตาพัดต่อพัน ดาบอยู่ดิครับบอลไทยที่โอ้ยแมตช์นี้ครับ มันเกี่ยวยังไง จะได้แต้มนะครับ เป็นแต้มที่ นะครับ จดจริงๆครับ นี่เป็นการเจอกันตัวต่อตัวนะครับ แต่ถ้าเจอกันตัวต่อตัวเขาก็เรียกว่า ไม่ได้เขาจะ ตัว จ่ ต่ อย อ แต้มเมื่อกี้ครับ แต่ถ้า1-2เขาเรียกว่า แชร์แล้วขอบคุณมากครับนาวาครับ แต่ถ้า1-3ครับเขาเรียกว่าลุมส่งแต่ถ้า4คนขึ้นไปเรียกว่าลงแข่ง หรือเจ้าฟุกมากวะครับ เจ้าฟุกมากครับเจ้าบริเตะครับวันนี้เตะว่านครับเดที่3ครับ มีไรก็ดีพอ นิ้วกุดจิกได้เตะบอกกับเขาบอก มีใครให้มากกว่านี้ไหม เตะเอาตีกันดีนะครับ ฟ้า แบทไม่มีพื้นครับ มันจริงๆครับ 16-11 ครับ ต่อ11ค รา รับ ชบุรีนำครับ รักเดช เสิร์ฟบอลวันนี้ครับกล้องนี้โอ้ย น้ำหนักพอดีจริงครับ ลีลาการเสิร์ฟการดีถ้าเป็นมวยนี่เหมือนสมรักคำสิงห์ครับจอมโม้แห่งวงการมวยครับสวย เจ็ดนะครับราชบุรีนำอยู่17-11ครับราชบุรีเสิร์ฟจุดเดิมนะครับงอลงออกครับท็อปมีวางน้ำหนักแม่นมากครับ นี่ครับเสิร์ฟอัดมาอัดหนักๆนี่ดูการว่า ดู เท้า เสิร์ฟที่3ของเจ้าท็อปครับ
72ครับ ตุ้มเห็นไหมครับ โอ้ โอ้ยเสิร์ฟแรงครับ ลูกไมโลก็มาโดนตาข่ายแล้วพลิกลงครับลูกนี้โคตรโคตร โอ้ชิวอย่างนี้เนาะ ส่วนทางด้านก้อยเห็นจังวะเล่นไปเล่นไปเล่นมีความสุขเล่นสนุกสนาน วัน ครับ นี้เข้าสู่ช่วงท้ายเกมนะครับ เล่นเอามัดไทย ราชบุรีนำอยู่ที่ 18 นะครับก้อยขาโคงเสิร์ฟไปจ้อยแต้ม 12 ได้เสิร์ฟครับ ผมเป็นกำลังใจให้ครับ ต้นทา ที่ ง สอนอะไรผมจะไหวเด้อ สี่เหลียกล่งแขกเสิร์ฟบ้านเราอ้าวโอ้ยังได้อยู่ครับโอเตะเข้าบล็อก เร็วเกี่ยว โอ้ได้ครับ จังหวะนี้ผู้ตัดสินถามว่าเป็นสัตว์อันตรายแล้วครับเสีย โหดมากลูกเสิร์ฟ เฮ้ยทำหน้าที่เข้มแข็งจริงครับจานบอล เสิร์ฟดีนะครับเขาขึ้นอยู่ครับเจ้าทอม มีพ่อเป็นทหารนะครับมีพ่อเป็นผู้พันเนี่ยจานบอลเนี่ยปัจจุบันพ่อเขาทำงานอยู่ ใช่วันนี้ลูกหยอดไม่ทำงานนะครับปกติก็หยอดดีนะครับ 12 19 ครับ วัดลูกนี้โอ้สวยครับ ลูกดีครับลูกไม่เถียงพ่อเถียงแม่แล้วลูกกตัญญู ได้ไหมแต้มเป็น 13 ต่อ 19 นะครับราชบุรีขอเวลานอกครับตอนนี้ สอนราชบุรีขอเวลานอกครับ คู่ต่อไปมันมาก คู่ต่อไปก็สุดยอดแห่งปรมาจารย์ในการเตะตะกร้อครับ 5 บาทครับ5 บา รุ่ ท นอายุ 50 อัพครับ ลืมเลยถูกปองครับ5 บาท5 บาทครับจักรยาน เลือดพลาดแน่นอนครับ เสื้อผ้าเหลือเยอะครับ รุ่นอาวุโส50 ปี โดนไปแล้ว ต่อจากคู่นี้นะครับ ผู้เกียรติได้โดนแล้วเหลือลดมาครับ ดูครับ ซื้อ60 บาทนี่ ให้โอกาสนักกีฬาพักเหนื่อยครับ2 แต้มเกมนะครับราชบุรีสุดยอดครับเทคนิคเพื่อนๆที่ดูว่านำมาใช้ได้นะครับแต้มจะนำก็เราใช้สิทธิ์ของเราได้ครับพอเวลานอกนี่เทคนิคเล็กๆน้อยๆครับช่วยนักกีฬาได้ครับมันจะจ้อยเสิร์ฟครับแต้มตามหลังอยู่ที่13 ต่อ 19ครับราชบุรีต้องการอีก2 แต้มและปิดแมตช์เลยนะครับ เพราะเซตแรกชนะไปแล้วครับสำหรับสโมสรราชบุรีจ้อยเสิร์ฟโอ้โหจะลงเปิดด้วยเขาครับล้นโอ้โหพายุโดดสวนเลยครับลูกดีไม่เถียงขอเถียงมารยาทดีแล้วนี่ครับตอนเด็กๆนี่ชนะการประกวดมารยาทไทยด้วยนะทางด้านของพายุสังน้อย เขาได้เสิร์ฟเขาเสิร์ฟมีแต้มตลอดนะครับแต่เสิร์ฟนี้มาดูกันว่าจะได้หรือเปล่าครับแต้มนำที่19 14กลับมาบน ครับเจ้าบอล ยกสวยครับพายุเตะโอ้โหได้แต้มครับ บล็อกลงในแดนตัวเองครับพายุสังน้อย เดี๋ยวหัวหินยกนี้เยอะแค่แล้วขอบคุณมากครับโยสุริยา เจ้าบอลเห็นตั้งแต่ตอนเด็กๆครับเตะอยู่สนามกีฬานี่แหละครับดูไกลๆแกเหมือนศิลปินนักร้องท่านหนึ่งครับยิ่งยงครับดู ยัง ไกล อยู่ ๆ นะครับ แย่ครับ ราชบุรีนำที่19 ต่อ 15 15 รอบแซงเป็นสีดำ เยาวชน เสิร์ฟ ทีม ตั ชา ด ติ ไม้รับได้ครับ ตัวเปิดครับเปิดมาพายุ โอ้โหพายุแตะโอ้ยหลุมล้นหรือเปล่าครับ ชม ยกวนครับ ใช้ศีรษะครับนี่ครับหัวใจยกมือขอโทษคืนครับขอโทษลงไปขอโทษกับหน้านะครับ ก็เป็นคนต่างเป็นของขอทานแมนแล้วผ่านดีเลย ไทย แต่เดือเกมครับ เอาละครับ 20 แช ต่อ มเปี้ยนชิพ 15 พอยต์ครับ20-15 ดู ทำได้ แต่ หรือ ท็อป เป เสิร์ฟ ล่า ครับ รัดเดียด วัดเอาครับไม่ข้ามครับ ปฏิเสธไปโดยตาข่าย ลูกนี้กะเอาตายเลยครับมาดูเกมหรือเปล่าเขาจะจ้อยเสิร์ฟราชบุรีรับแต้มเดียวจบเลยครับ มาดูครับ ในวัดจะเกียนขอบคุณมากครับ ขออภัยครับ 16 20 นะครับ วัดโอ้พลิกเน็ตครับพลิกเน็ตครับยังอยู่ครับ ยังล็อกไม่ได้ เฮ้ยเสิร์ฟ3 แต้มรวดมาแล้วนะครับจ้อยๆครับ ยังล็อกไม่ได้ครับยังล็อกไม่ได้ ยังอยู่ค แต้ รั ม บ อยู่ จ้อยๆครับ ที่20ครับ3 พายุพันโยนนะครับพายุสั่งมาครับมีคู่หน้าลีกกับแบ็กศรีสะเกษเลยนะครับ 17 ต่อ 20 ครับจังหวะนี้ วัดอีกแล้วครับแกซ้ายเอาครับเจ้าหนุ่มยกขึ้นสูงทำได้แตะหยอดลูกนี้โอ้โหเทพเหลือเกินครับสุดยอดครับ
นี่แหละครับข้าเจ้าพวกเก่งข้าเจ้าพวกกินทีมชาติเหรอครับ ถูกต้องแล้วครับตอนนี้เก่งไม่ติดแน่ครับทีมชาติครับ พี่น้องครับ อายุจะ40แล้วครับ40 ข แล้ว อ ครับ เสียงปรบมือดังๆให้นักกีฬาหน่อยครับนี่ ยังเล่นได้อยู่นะครับสำหรับลุยพรเชียร์ครับแก้วให้ภาพเทียบพร้อมเลยแมนครับแต่ยอดนะสุดยอดจริงครับลูกยอดสำคั สั ญ วพี่น้องสัว ชน เอาคู่ ชม ต่อไป ล้นหลามนะครับ เชิญครับเข้าแถวนะครับรอเลย รุ่น มาดูครับ คู่สุดท้ายไฮไลท์เหมือนกัน 50 ปีครับ 50 ปีครับไพศาลอิเล็กทรอนิกส์กับชมรมคนรักตะกร้อนะครับเชิญครับโอ้โหสุดยอดเอามาตอนนี้รอก็จับรางวัลงวดสุดท้าย เอารางวัลมานี่ยังคนมากวันนี้งวดสุดท้ายแล้วเชิญเข้าแถวก่อนครับเข้าแถวครับนี่ผู้อาวุโสเข้าแถวพร้อมกรรมการครับ เราให้เกียรติท่านเดินลงสนามนะครับ ภาพแชมป์นะครับ ทีมด้วยนะครับ เรามาดูนิดนึง ผู้จัการทีมด้วยนะครับทั้งสองทีมเลยครับให้กีฬาด้วยครับ จบคลิปนี้ผมจะตัดคลิปไลฟ์สดคู่50 ปีนะ ให้เกียรติท่านไพศาลอิเล็กทรอนิกส์ด้วยครับมาครับ นี่ครับ อ่าจับเลยครับจับเลย ถ่ายภาพกับแชมป์ กรรการด้วยเชิญครับเดี๋ยวรอถ่ายรูป แชมป์ แป๊บ ป้อง นึ กัน ง ไหมปี เรียน 2551 เชิ เป็น ญ ของ ท่าน สโมสรก็ราชบุรีนะครับ นายกอบจขอนแก่นได้เป็นผู้ รอง จับ แชมป์ ฉ เป็น ลาก จ้อยๆขอบคุณเพื่อนๆที่ร่วมรับชมนะครับผมขอตัดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายรุ่น 50 ปีนะครับ จากเสื้อ ใครจะชมก็ ที่ดาดักแรกนะครับอยู่ ปารีสเซงต์แชร์แมง ขอบคุณครับ จาก ข ร อบ ถ คุ บี ณครับ ครับที่ดา ขอบคุณครับ